วัสดีครับอันนี้หลังเลิกงานก็มาดูแนวที่ขุดร่องนะครับทำปลูกกล้วยตอนนี้ขุดได้แล้ว2 ร่องกำหนดก็จะประมาณ10 ร่องนะครับ ทีนี้ก็ทำการปลูกกล้วยโอเคบ๊ายบาย